ฝากคำถามนะสุดท้ายครับนะเพราะเราพี่น้องถามมาคงจะเร่งด่วนนะเขาบอกว่าดิฉันเป็นคนมุอัลลัฟมีสามีที่ไม่ค่อยละหมาดเวลาทะเลาะกันสามีชอบด่าว่าฉันเป็นกาเฟรอยากทราบว่าทั้งสามีและฉันจะตกศาสนาไหมครับอาจารย์ไม่นะเพราราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่ตกศาสนาใช่ไหมล่ะครับโดนเขาว่าจะพบถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เราตกมุรตัดเราก็ไม่มีเราก็จะไม่ตกมุรตัดแต่ส่วนกรณีของสามีที่ปากพล่อยๆด่าเราอีกาเฟสอะไรแบบนี้นะก็ถ้าเราไปว่าพี่น้องมุสลิมของเราในที่สรซุนใครที่ว่าบริพาทพี่น้องมุสลิมด้วยกันเรียกกาเฟสด้วยกันเรียกมุสลิมด้วยกันยากาเฟสแบบเนี้ยรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านอกจากว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับมาสู่คนหนึ่งคนใดจากสองคนนั่นแหละถ้าเวลาเราปลุดปากปุ๊บไปเนี่ยตัวกาเฟสมันจะวิ่งทั้ง7ฟ้าของอัลลอฮ์7แผ่นดินของอัลลอฮ์หาว่าคำเนี่ยมันจะไปโดนกับใครแล้วพอมันหาไม่เจอแหละวิ่งไปตัวนั้นก็ไม่เจอวิ่งนั้นก็ไม่เจอก็ต้องวิ่งกลับมาที่เจ้าของนะครับรอซูลุลลอฮ์บอกอันตรายเรื่องพวกนี้อย่าไปหลุดปากอะไรพล่อยๆด่าคนโน้นเป็นคนนี้เป็นกาเฟรนะครับครับอันนี้สำคัญนะครับยังไงก็ทอทีทออาศัยกันนะสามีภรรยา